สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียนเหนือเซียนนะครับผมกลับมาพบกับการอธิบายเกมระดับสุดยอดเซียนนะครับหมากขาวท่านอาจารย์บุญสืบแซ่เฮงนะครับหรือเซียนเหว่งพบกับหมากแดงนะครับท่านอาจารย์เบิ้มบางใหญ่นะครับผมเกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมกันครับผมอาจารย์บุญสืบเปิดหมากตัวแรกนะครับด้วยโคนคอ2ขึ้นมาอาจารย์เบิ้มนะครับตั้งรับด้วยเบี้ยฉอ6ไปฉอ5อาจารย์บุญสืบขึ้นม้างอ2ครับอาจารย์เบิ้มขึ้นม้านะครับฉอ6อาจารย์บุญสืบขึ้นเม็ดฉอ2อาจารย์เบิ้มเดินเบี้ยจอ6ไปจอ5อาจารย์บุญสืบขึ้นเป็นม้าเทียมนะครับอาจารย์เบิ้มนะครับลำเลียงโคนขึ้นไปที่งอ7อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยชอ3ขึ้นมาชอ4อาจารย์เบิ้มขึ้นโคนนะครับจอ6อาจารย์บุญสืบขึ้นเม็ดชอช้าง3อาจารย์เบิ้มขึ้นโคนฉอ7ครับอาจารย์บุญสืบขึ้นโคนฉอ2หมากขาวเปิดหมากในรูปของม้าเทียมนอกแบบนะครับอาจารย์เบิ้มนะครับขึ้นม้างองู7เป็นม้าโยงซ้ายโคนผูกโคนอาจารย์บุญสืบนะครับแปรขบวนด้วยเม็ดก้าวร้าวนะครับขึ้นมาที่ยอ4อาจารย์เบิ้มนะครับมองเห็นว่าหมากขาวจะเดินเบี้ยไล่ม้านะครับอาจารย์เบิ้มจึงแก้หมากด้วยการนำม้านะครับไปที่งอ5อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเบี้ยไล่อาจารย์เบิ้มถอยม้ากลับมานะครับที่คอ7อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยฉอ3ขึ้นมาฉอ4อาจารย์เบิ้มเดินเบี้ยขอ6ไปขอ5อาจารย์บุญสืบถอยเม็ดกลับไปนะครับชอช้าง3อาจารย์เบิ้มเดินเบี้ยกอ6ไปกอ5เป็นเบี้ยคู่ริมอาจารย์บุญสืบนะครับแปรขบวนด้วยการใช้เบี้ยฉอ4นะครับกินตัดเบี้ยจอ5ของหมากแดงอาจารย์เบิ้มใช้เบี้ยกินขึ้นไปเพื่อรักษาเบี้ยคู่กลางนะครับอาจารย์บุญสืบใช้เบี้ยชอ4กินตัดเบี้ยฉอ5ของหมากแดงอาจารย์เบิ้มใช้เบี้ยกินขึ้นไปนะครับเป็นเบี้ยคู่อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยงอ3ขึ้นมางอ4เป็นเบี้ยคู่กลางนะครับอาจารย์เบิ้มเดินโคนนะครับขึ้นไปที่ฉอ6ตั้งรับอาจารย์บุญสืบเดินโคนขึ้นมาฉอ3อาจารย์เบิ้มนะครับลำเลียงเม็ดขึ้นไปจอ7อาจารย์บุญสืบนะครับกินตัดเบี้ยที่จอ5เพื่อลำเลียงเม็ดขึ้นมาบุกจังหวะนี้อาจารย์เบิ้มใช้โคนนะครับที่ฉอ6กินขึ้นไปอาจารย์บุญสืบลำเลียงเม็ดขึ้นมาบุกครับอาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจถอยโคนมาที่งอ6อาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงม้าบุกขึ้นมาที่งอ4จับกินเบี้ยนะครับที่คอ6อาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจนำเรือขึ้นไปที่กอ6ผูกเบี้ยอาจารย์บุญสืบลำเลียงโคนขึ้นมางอ3ครับอาจารย์เบิ้มเดินโคนขึ้นไปไล่ม้าอาจารย์บุญสืบถอยม้าลงไปที่จอ2อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเบี้ยขอ5ไปขอ4อาจารย์บุญสืบปิดศึกไว้นะครับยันเบี้ยที่กอ4อาจารย์เบิ้มลำเลียงเม็ดนะครับขึ้นไปฉอ6อาจารย์บุญสืบนะครับนำขุนขึ้นคอ2อาจารย์เบิ้มขึ้นขุนนะครับฉอ7อาจารย์บุญสืบนำเรือที่กอ1นะครับมาใช้งานที่งอ1อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเรือถอยมาที่กอ7ผูกม้านะครับในแนวนอนนะครับ
อาจารย์บุญสืบนะครับเดินม้าลงไปที่ชอหนึ่งเตรียมขึ้นมาชอช้างสามครับอาจารย์เบิ้มนำเรือนะครับออกคลองที่ชอแปดอาจารย์บุญสืบนำม้านะครับขึ้นมาที่ชอช้างสามอาจารย์เบิ้มนำม้านะครับขึ้นไปที่กหกอาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือยอหนึ่งมาชอหนึ่งกดต่อขุนจังหวะนี้นะครับอาจารย์เบิ้มตัดสินใจถอยโคนนะครับลงมาที่งหกอาจารย์บุญสืบไม่รอช้านะครับทะยานม้าบุกขึ้นมาคร่อมโจมตีเบี้ยนะครับกับเบี้ยที่ชอห้าของหมากแดงทันทีจังหวะนี้สวยงามมากๆนะครับหมากขาวได้เปรียบทันทีจังหวะนี้อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเรือมาผูกเบี้ยอาจารย์บุญสืบตัดสินใจใช้ม้าแลกเบี้ยกับโคนนะครับอาจารย์เบิ้มใช้โคนกินตัดม้าอาจารย์บุญสืบใช้ม้านะครับกินเข้ามาในจังหวะนี้นะครับอาจารย์เบิ้มตัดสินใจเดินขุนนะครับขึ้นไปผูกโคนแล้วก็ไล่ม้าอาจารย์บุญสืบตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเบี้ยคว่ำไล่เรืออาจารย์เบิ้มหลบเรือนะครับจับกินม้าถอยนะครับไปที่ชอช้างสี่อาจารย์เบิ้มใช้เรือนะครับกินเบี้ยที่ยอสามจังหวะนี้อาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงโคนขึ้นมาที่ตาจอสี่อาจารย์เบิ้มนำม้านะครับที่กหกขึ้นมาคห้าอาจารย์บุญสืบเดินเรือไปที่ยหนึ่งนะครับแลกเรือของหมากแดงหมากแดงนะครับหลบเรือไม่ได้จำเป็นต้องแลกนะครับอาจารย์บุญสืบใช้เรือกินและได้ยึดคลองนะครับจังหวะนี้อาจารย์เบิ้มนะครับถอยเรือมาที่คแปดอาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือมาที่ยห้าอาจารย์เบิ้มนำเรือนะครับมาจับกินม้าที่ตาชอแปดอาจารย์บุญสืบลำเลียงโคนนะครับขึ้นมาตีรุกอาจารย์เบิ้มตัดสินใจหลบขุนนะครับลงมาที่จอเจ็ดอาจารย์บุญสืบนะครับใช้เรือตีรุกในจังหวะนี้ถ้าหากใช้เรือปิดจะไม่ดีนะครับจะถูกโคนกินเม็ดรุกและเรือนะครับจะเสียฟรีอาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจหลบขุนมาที่จอแปดอาจารย์บุญสืบลำเลียงโคนนะครับบุกขึ้นมาไล่ม้าอาจารย์เบิ้มนะครับถอยเม็ดมาตั้งรับอาจารย์บุญสืบตัดสินใจใช้โคนกินตัดม้านะครับที่ตาคห้าอาจารย์เบิ้มใช้ม้ากินขึ้นไปสถานการณ์หมากตอนนี้เป็นหมากขาวที่ได้เปรียบเบี้ย1ตัวนะครับและตำแหน่งการยืนอาจารย์บุญสืบนะครับดึงเรือนะครับถอยลงไปที่ยสองป้องกันตารุกนะครับ
อาจารย์เบิ้มนำเรือมาฉอ8จับกินโคน อาจารย์บุญสืบเดินเรือนะครับมาที่ย5ผูกโคนไว้อาจารย์เบิ้มนำเรือนะครับมาที่ชช้าง8อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเรือย4ผูกม้าอาจารย์เบิ้มนำเรือมาใหม่นะครับที่ช8จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบตัดสินใจเดินเบี้ยนะครับขึ้นมาผูกโคนและในตานี้นะครับผมอาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจเดินโคนนะครับขึ้นไปที่ง5เสี่ยงเล่นนะครับเพื่อที่จะแลกกับหมากขาวนะครับถ้าหากหมากขาวใช้เบี้ยจอ4กินโคนของหมากขาวจะขาดนะครับเรามาดูวิธีการตั้งรับของท่านอาจารย์บุญสืบนะครับอาจารย์บุญสืบตัดสินใจใช้เบี้ยที่คอ4นะครับกินตัดโคนเพื่อเอาเปรียบสักหมากมาดูว่าการเสี่ยงเล่นของอาจารย์เบิ้มนะครับจะได้ผลหรือไม่นะครับอาจารย์เบิ้มใช้เบี้ยกินขึ้นไปจังหวะนี้นะครับเบี้ยของแดงโจมตีเบี้ยของหมากขาวที่จอ4อาจารย์บุญสืบนะครับท่านรู้ทันในตานี้นะครับถอยม้าไปที่ช2ไปผูกถือว่าสถานการณ์หมากขาวได้เปรียบโคน1ตัวนะครับตอนนี้ถือว่าได้เปรียบถึงชนะเลยนะครับดังนั้นแต้มที่หมากแดงนะครับขึ้นโคนไปให้เบี้ยกินจังหวะเมื่อกี้พลาดนะครับผมเป็นรองหมากขาวถึงแพ้เลยนะครับจังหวะนี้อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเม็ดขึ้นไปง6อาจารย์บุญสืบนะครับมองเห็นว่าหมากแดงมีม้านะครับที่เป็นตัวเก่งคือม้าที่คอ5จังหวะนี้จึงเดินม้านะครับมาง3เพื่อแลกอาจารย์เบิ้มนะครับไม่มีทางเลือกต้องทำอะไรสักอย่างนะครับใช้เบี้ยกินตัดเบี้ยที่จอ4ของหมากขาวอาจารย์บุญสืบใช้ม้านะครับกินแลกม้าของหมากแดงหมากแดงใช้เม็ดกินนะครับอาจารย์บุญสืบดึงโคนนะครับไปกินเบี้ยคว่ำหมากแดงนะครับลำเลียงเม็ดบุกขึ้นไปเป็นรองโคน1ตัวนะครับอาจารย์บุญสืบดึงโคนนะครับลงไปที่ง3เตรียมขึ้นมาที่คอ4ผูกเบี้ยนะครับจะได้นำขุนมาบุกอาจารย์เบิ้มนะครับนำเม็ดไปที่คอ3อาจารย์บุญสืบนะครับนำโคนขึ้นมาคอ4อาจารย์เบิ้มนำขุนขึ้นไปง7อาจารย์บุญสืบนำขุนขึ้นมาง3อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเรือฉ7กันตารุกอาจารย์บุญสืบนำขุนนะครับบุกขึ้นมาที่ตาจอ4อาจารย์เบิ้มเดินขุนนะครับคอ7อาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือขึ้นมาที่ตาย5จับกินเบี้ยริมของหมากแดงนะครับทำให้จังหวะนี้ท่านอาจารย์เบิ้มนะครับพิจารณาแล้วไม่สามารถป้องกันหมากขาวได้นะครับจึงขอยอมแพ้ไปในตานี้นะครับผมส่งผลให้เกมนี้ท่านอาจารย์บุญสืบหมากขาวเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผมก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปเราไปฝึกคิดหมากกลกัน1ตำแหน่งนะครับไปรับชมตำแหน่งหมากกลกันครับผมหมากกลนี้นะครับมีชื่อว่าหนูไต่ราวหรือผักบุ้งไต่ราวนะครับหมากขาวมีม้านะครับบวกกับเบี้ยหงายนะครับขุนของหมากแดงนะครับอยู่ที่ตาคอ
เป็นตาเดินของหมากขาวนะครับหมากขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนสามารถชนะหมากแดงได้หรือไม่นะครับถ้าชนะหมากแดงได้ต้องเดินอย่างไรนะครับลองฝึกไล่กันดูนะครับผมเป็นตาหมากขาวเดินก่อนนะครับหวังว่าเกมหมากรุกไทยในวันนี้นะครับจะทำให้พี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมสนุกสนานได้รับความรู้กลับไปนะครับผมครูพงษ์ต้องขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์บุญสืบแล้วก็ท่านอาจารย์เบิ้มบางใหญ่นะครับเป็นอย่างสูงที่ท่านอาจารย์ทั้งสองได้ต่อสู้แข่งขันกันไว้นะครับและเกมนี้เกิดประโยชน์ต่อเยาวชนคนรุ่นหลังได้มาศึกษานะครับผมได้มาพัฒนาต่อยอดกีฬาหมากรุกไทยให้คงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยตลอดไปนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับหากชื่นชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเซียนเหนือเซียนให้ด้วยนะครับผมไว้กลับมาพบกับครูพงษ์ใหม่นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ